Chapter 399, An Old Man's Story. บทที่399เรื่องราวของชายชรา After the children had eaten their fill, they rushed out of the dining room to หลังจากที่เด็กๆกินอิ่มแล้วพวกเขาก็รีบออกจากห้องอาหารไปด้วย their various activities. กิจกรรมต่างๆของพวกเขา As the children left the cafeteria, ขณะที่เด็กๆออกจากโรงอาหาร they all passed by me to say, "Thank you, Uncle," or "That was really delicious, Uncle." ล้วนเดินผ่านมาเพื่อขอบคุณลุงหรือว่าลุงอร่อยจริง Not a single one of them called me older brother. ๆไม่มีสักคนเดียวที่เรียกฉันว่าพี่ชาย To be honest, I was rather devastated. พูดตามตรงฉันค่อนข้างเสียใจมาก After the children were gone, I looked into the pot and sure enough, it had been scraped clean. หลังจากที่เด็กๆไปแล้วฉันมองเข้าไปในหม้อและแน่นอนว่ามันถูกขูดออกให้สะอาดแล้ว Not even a single bean was left behind. ไม่เหลือแม้แต่ลำแสงเดียว Ah, well, I'm sorry to say there is nothing left in the pot. ฉันขอโทษที่ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่ในหม้อเลย I said apologetically to the director. ฉันกล่าวขอโทษผู้กำกับ That's fine, I'm full from seeing them eat so happily. ไม่เป็นไรอิ่มเอมใจเมื่อเห็นพวกมันกินกันอย่างมีความสุข I can see that the director was someone who would give the best he could for the children. ฉันเห็นว่าผู้กำกับเป็นคนที่พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเด็ก He must have been eating potatoes and hard bread all this while too, just like the kids. ๆเขาคงจะกินมันฝรั่งและขนมปังเลือแข็งมาตลอดเหมือนเด็ก So, I took out the bowl of pork and beans I had put away for myself and held it out to the director. Here, have this. ๆฉันก็เลยหยิบชามใส่หมูและถั่วที่ฉันเก็บเอาไว้ออกมายื่นให้ผู้กำกับ นี่มีอันนี้ Whoa, is that all right? ไม่เป็นไรใช่ไหม Steam was rising from the stew and I saw him gulp. ไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาจากสตูและฉันก็เห็นเขาไปแล้ว It's fine, I have to make more for my familiars later and one portion more or less doesn't make a difference. ทุกอย่างปกติดีฉันต้องทำเงินให้คนคุ้นเคยมากขึ้นในภายหลังและส่วนหนึ่งจะมากหรือน้อยก็ไม่สร้างความแตกต่าง I nodded at the corner where Fair and Dora-chan had backed themselves into. ฉันพอยักหน้าตรงมุมที่แฟร์และโดราชานถอยเข้ามา Oh ho, if that's the case, don't mind me, said the director as he helped himself to the pork and bean. โอ้ให้ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องสนใจฉันหรอกผู้อำนวยการพูดขณะที่เขาช่วยตัวเองให้คนยากจนเป็นไปได้ Whoa, that was a great heaping mouthful. โอ้โหนั่นเป็นการกลืนน้ำลายที่ยอดเยี่ยมมาก Huff, I can see why the kids would fight over this. ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กๆถึงทะเลาะกันเรื่องนี้ The meat's good, of course. But, having เนื้อดีแน่นอน แต่มี beans in tomato stew makes it extra hearty. การมีถั่วในสตูมะเขือเทศทำให้อร่อยยิ่งขึ้น I can see why they would fight to get more. ฉันเห็นได้ว่าทำไมพวกเขาจะต่อสู้เพื่อให้ได้มากขึ้น Thank you, unfortunately, I'm limited by ingredients. ขอบคุณน่าเสียดายที่ฉันถูกจำกัดด้วยส่วนผสม A stew with meat, vegetable and beans count as a luxury meal for us here. สตูใส่เนื้อสัตว์ผักและถั่วถือเป็นอาหารสุดหรูสำหรับเราที่นี่ We only get to eat it a few times a year. เราจะได้กินแค่ปีละไม่กี่ครั้ง
Meet, only a few times a year. เจอกันเพียงปีละไม่กี่ครั้ง I suddenly felt awkward about our daily meat meals. จู่ๆฉันก็รู้สึกอึดอัดกับเรื่องเนื้ออาหารเนื้อในแต่ละวันของเรา I have gotten to the point where I am kind of sick of meat, as for my familiars, well. Anyway, ฉันมาถึงจุดที่ฉันเบื่อเนื้อแล้วส่วนคนรู้จักของฉันก็เช่นกัน ถึงอย่างไร I have collected plenty of meat from the Eat Dungeon. ฉันได้รวบรวมเนื้อมากมายจากดันเจียน From regular and high-level monsters. จากมอนสเตอร์ระดับปกติและระดับสูง So, it should be fine to give them some regular dungeon beef and pork, right? ควรจะมอบเนื้อดันเจียนและหมูธรรมดาให้พวกเขาบ้างใช่ไหม Ahem, Director San, do you accept non-monetary contribution? ผู้อำนวยการแซมคุณยอมรับการบริจาคที่ไม่ใช่ตัวเงินหรือไม่ I have recently been to Rosendal and we collected quite a lot of dungeon beef and pork. ฉันเพิ่งไปโรเซนเดลเมื่อเร็วๆนี้และเรารวบรวมเนื้อดันเจียนและหมูได้ค่อนข้างมาก Really? You want to donate meat? The director looked very excited. คุณต้องการบริจาคเนื้อสัตว์ไหมผู้กำกับดูตื่นเต้นมาก Yes, I am, but please, enjoy your meal first. จะใช้ฉันเป็นyes. แต่ได้โปรดทานอาหารให้อร่อยก่อน He quickly ก็ใช่ gulped down the pork and bean stew with a speed that belied his age. เขารีบกลืนสตูหมูและถั่วอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่ปฏิเสธอายุของเขา Right, I'm done. เอาล่ะฉัน He ทำเสร็จ wiped แล้ his ว mouth and continued, so, regarding your donation. เขาเช็ดปากแล้วพูดต่อดังนั้นเกี่ยวกับการบริจาคของคุณ Yes. อ๋อ You'll be donating meat, yes. How much are we talking คุณ about? จะบริจาคเนื้อใช่ไหม เรากำลังพูดถึงมากแค่ไหน How much can you take? เท่าไหร่ที่คุณสามารถ I mean, do you have a way to safely keep large amounts of raw meat? ฉันหมายถึงคุณมีวิธีเก็บเนื้อดิบจำนวนมากอย่างปลอดภัยหรือไม่ It was a valid question. While things like cold rooms and cooling magic tools exist in this world, but from what I have seen, they were really specialized and limited to the rich. Unless. มันเป็นคำถามที่ถูกต้องในขณะที่สิ่งต่างๆ เช่นห้องเย็นและเครื่องมือเวทมนต์ทำความเย็นยังคงมีอยู่ในโลกนี้ แต่จากสิ่งที่ฉันได้เห็นสิ่งเหล่านี้มีความเชี่ยวชาญจริงๆ และจำกัดไว้เฉพาะคนรวยเท่านั้น Does someone have an item box? Does someone have an item box here? One of the children maybe. มีใครมีไอเทม BOX บ้างไหมครับ เด็กคนหนึ่งอาจจะ If that's the case, they would never end up in an orphanage. ถ้าหากเป็นกรณีนี้พวกเขาจะไม่มีวันจบลงในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า That's true. Come with me, I have an นั่นเป็น ace เรื่ up อง my จริง sleeve. มากับฉันมีเอซักขึ้นแขนเสื้อของฉัน I, along with my familiars, trailed after the director. ฉันและคนรู้จักตามองหลังผู้กำกับไป Wait a moment, please, said the director when we stopped in front of his office. กรุณารอสักครู่ผู้อำนวยการพูดเมื่อเราหยุดอยู่หน้าห้องทำงานของเขา He opened the door and furtively darted in, leaving us outside. Okay. เขาเปิดประตูแล้วพุ่งเข้าไปอย่างรอบเร้นปล่อยให้เราออกไปข้างนอก ตกลง A couple of minutes later, the door opened again. You can enter now. ไม่กี่นาทีต่อมาประตูก็เปิดอีกครั้งคุณสามารถเข้าได้แล้ว So we entered. ดังนั้นเราจึงเข้าไป The office, which had been small when I was here earlier, was positively cramped with Fair and Dorichan with us.
สำนักงานซึ่งเมื่อก่อนฉันอยู่ที่นี่เคยเล็กแต่เต็มไปด้วยแฟลและโดราชานที่อยู่กับเรา Fair had a disgruntled look on his face, so I said, "Do you want to wait outside?" มีสีหน้าเคร่งเครียดไม่พอใจฉันก็เลยบอกว่าคุณต้องการรอข้างนอกไหม No. I refuse. เลขที่ Are you ฉันปฏิ afraid of เส the ธ kids? ใช่กลัวเด็กๆเหรอ Gunyanunu. Ahem, it's a Pra- bit Ri- cramped in Sawatrajan. here, but we can put up with it for a little while, I said. เติมที่นี่จะแคบนิดหน่อยแต่เราว่าทนได้สักพักนะ Omo, Fair muttered as he settled down in a corner. โอโมแฟพึมขณะที่เขานั่งลงตรงมุมหนึ่ง Fuhaha, as expected of the great Fenrir, he's able to withstand their energy. สำหรับหัวใจของเธอ ดังที่คาดหวังจากกระดูกต้นขาผู้ยิ่งใหญ่เขาสามารถทนต่อพลังงานของพวกเขาได้ The director laughed. Then, he leaned in andผู้กำกับ showed me จากไป something. จากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้ามา Here, และแสด this ง is บาง my อย่างให้ ace. ฉันเห็น นี่คือเอซักของฉัน This is a magic bag. นี่คือกระเป๋าวิเศษ Oh, as expected, you know about these things. โอ้เป็นไปตามคาดเลยคุณรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ Well, I got it when I was an adventurer back in the day. ฉันได้รับมันเมื่อฉันอยู่ในการผจญภัยในวันนั้น I keep this a secret from everyone, but I thought it should be fine to show you guys. ฉันเก็บความลับนี้ไว้ไม่ให้ทุกคนรู้ แต่ฉันคิดว่ามันควรจะดีที่จะแสดงให้พวกคุณเห็น See, so all that secrecy was for the hidden location of this item. ดูดังนั้นความลับทั้งหมดนั้นอยู่ที่ตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ของรายการนี้ While I don't know the market price for magic bags, my servants have been afraid to take one around. แม้ว่าฉันจะไม่ทราบราคาตลาดของถุงวิเศษ แต่คนรับใช้ของฉันก็กลัวที่จะหยิบมันไป Considering the precautions the director took, it must be really valuable. เมื่อพิจารณาถึงข้อควรระหว่างที่ผู้กำกับได้ใช้แล้วมันคงจะมีคุณค่ามากจริง It's a medium capacity magic bag with time slowing function. ๆ เป็นกระเป๋าวิเศษความจุปานกลางพร้อมฟังวอลฉันชะลอเวลา A time slowing function, this was my first time hearing something like this. ฟังก์ชันการชะลอเวลานี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินเรื่องแบบนี้ Time is suppressed down to 1/10 the usual, meaning food will last 10 times longer, he explained proudly. เวลาถูกกดลงไปที่110อาหารความหมายปกติจะอยู่ได้นานกว่า10เท่าเขาอธิบายอย่างภาคภูมิใจ Wow, most magic bags don't have time stop or time slowing functions. If you sell this, ว้าวถุงวิเศษส่วนใหญ่ไม่มีฟังก์ชันหยุดเวลาหรือชะลอเวลา ถ้าคุณขายสิ่งนี้ I would get a lot of money, but then what? ฉันจะได้รับเงินมากมายแต่แล้วอะไรล่ะ This magic bag has been with me for years and helped me out a lot during my adventuring days. กระเป๋าวิเศษใบนี้อยู่กับฉันมาหลายปีแล้ว และช่วยฉันได้มากในช่วงวันแห่งการผจญภัย Nowadays, I keep the kids fed by buying bread and potatoes in bulk and keeping it in this bag. ทุกวันนี้ฉันเลี้ยงเด็กๆด้วยการซื้อขนมปังและมันฝรั่งจำนวนมากแล้วเก็บไว้ในถุงใบนี้ That's a pretty good idea, I said. นั่นเป็นความคิดที่ดีทีเดียวฉันพูด It was not a perfect plan and the children don't get enough vitamins and minerals, but they could at least fill their bellies. มันไม่ใช่แผนการที่สมบูรณ์แบบและเด็กๆก็ไม่ได้รับวิตามินและแร่ธาตุเพียงพอแต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถเติมเต็มท้องได้ I have about half the space left, so if you will. ฉันมีพื้นที่เหลือประมาณครึ่งหนึ่งดังนั้นถ้าคุณต้องการ Yes, well, here you go.
I started taking out leaf-wrapped ใช่เอาละ parcels คุณ of ไป pork and beef from my item box. ฉันเริ่มนำหมูและเนื้อวัวห่อใบมาใส่กล่องไอเทมของฉัน Oi, please stop. เด็กชายโปรดหยุด HM. I can bring out more. ฉันสามารถนำออกมาเพิ่มเติมได้ But I can't stuff in anymore. แต่ฉันไม่สามารถยัดมันได้อีกต่อไป The director looked amused and exasperated at the same time. ผู้กำกับดูขบขันและโกรธเคืองในเวลาเดียวกัน Just how many monsters did you hunt down there? คุณล่าสัตว์ประหลาดที่นั่นกี่ตัว That, ha ha ha. I have Nancy, only ha, taken ha. out 10 packets of Ha. meat, each packet about 20 kilograms each. ผมเอาเนื้อออกมาแค่10 ห่อละประมาณ20 กิโล 10 packets barely scratched the amount of meat I have left. 10 ซองแทบไม่ได้ขูดปริมาณเนื้อที่ยังเหลืออยู่เลย As the director packed the meat away into his magic bag, I decided to ask. ขณะที่ผู้กำกับเก็บเนื้อใส่ถุงวิเศษฉันก็ตัดสินใจถาม So, how did a former adventurer with a magic bag end up being an orphanage director? แล้วอดีตนักผจญภัยที่มีกระเป๋าวิเศษมากกลายเป็นผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าได้อย่างไร Well, it's... The director sighed. ก็เป็นเช่นนั้น ฟังผู้กำกับ Sorry, I shouldn't have asked, I said quickly, worried that I had touched a sore point. ขอโทษที่ไม่น่าถามเลยพูดเร็วๆกังวลว่าจะโดนจุดเจ็บ No, it has already been 30 years. ไม่มันผ่านมา30 ปีแล้ว I married young and had a family soon after, which is quite unusual for adventurers in general. ฉันแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยและมีครอบครัวหลังจากนั้นไม่นานซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับการผจญภัยโดยทั่วไป My son was 10 years old when I made it to a rank and it looked like I was on track to becoming an S ranker. ลูกชายของฉันอายุ10 ขวบตอนที่ฉันได้ตำแหน่งนี้และดูเหมือนว่าฉันกำลังจะกลายมาเป็นแรง To qualify, I had to participate in a certain number of high-level missions. เพื่อให้มีคุณสมบัติฉันต้องเข้าร่วมภารกิจระดับสูงจำนวนหนึ่ง I took on one request from a friend for a long-term mission and was away for 3 months. ฉันได้รับคำขอจากเพื่อนคนหนึ่งสำหรับภารกิจระยะยาวและจากไปเป็นเวลา3 เดือน That was when a pandemic hit the area where we had lived and my son died. นั่นคือช่วงที่เกิดโรคระบาดในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่และลูกชายของฉันก็เสียชีวิต I really don't know what to say to that. โอ้ฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับเรื่องนั้นจริง My wife blamed me, it was only natural, of course. ๆภรรยาของฉันตำหนิฉันแน่นอนว่ามันเป็น Had เรื่อ I งธรรม been ชา at ติเท่านั้น home, I could have brought him to a church, by healing potions through my connections. ถ้าฉันอยู่ที่บ้านฉันสามารถพาเขาไปโบสถ์ได้โดยการรักษายาผ่านทางสายสัมพันธ์ของฉัน Had I been there, perhaps my son would still be alive. ถ้าฉันไปที่นั่นบางทีลูกชายของฉันอาจจะยังมีชีวิตอยู่ Clearly, it was a sad, what-if story. เห็นได้ชัดว่ามันเป็น No เรื่อง matter น่าเศร้า what, จะ his เกิดอะไร son ขึ้น had ถ้า still died. ไม่ว่าอย่างไรลูกชายของเขาก็ยังตาย His wife could not take it anymore, they were eventually divorced. ภรรยาของเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็หย่ากัน His companions called him out to join their party and take missions as adventurers again, but he no longer had the heart for it. เพื่อนน้องๆของเขาเรียกเขาให้เข้าร่วมปาร์ตี้และรับภารกิจในฐานะนักผจญภัยอีกครั้งแต่เขาไม่มีหัวใจที่จะทำเช่นนั้นอีกต่อไป Instead, he had turned to alcohol for solace. เขาหันไปหาแอลกออกเพื่อปลอบใจแทน I was at my lowest then.
ตอนนั้นฉันตกต่ำที่สุด I never believed in the goddess of water and just happened to rush into a nearby church for some reason. ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเทพีแห่งน้ำเลยบังเอิญรีบเข้าไปในโบสถ์ใกล้ๆด้วยเหตุผลบางอย่าง The priest there was very kind to me. พระสงฆ์ที่นั่นใจดีกับข้าพเจ้ามาก He listened to my story without judgment and I was really grateful for that. เขาฟังเรื่องราวของฉันโดยไม่มีการตัดสินและฉันก็สบายดีฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับสิ่งนั้น From then on, I began to recover. ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มฟื้นตัว I went to church regularly and did all sorts of charity work. ฉันไปโบสถ์เป็นประจำและทำงานการกุศลทุกประเภท Later, I was informed that the director of the church-run orphanage was retiring and volunteered myself. ต่อมาฉันได้รับแจ้งว่าผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเฉิดฉานกำลังจะเกษียณและเป็นอาสาสมัครเอง My son is no longer in this world, but there are many children in need of help. ลูกชายของฉันไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแต่มีเด็กจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือ I consider it part of my atonement and, I wish to help those children as much as possible. ฉันคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการสิ้นสุดการชดใช้ของฉันอยากจะช่วยเหลือเด็กพวกนั้นให้มากที่สุด Atonement and การชดใช้และ Whoa, to think that the director has such a past. โนคิดว่าผู้กำกับผ่านขนาดนั้น Well, regardless of whether it was out of guilt or a desire for atonement, he was doing a good deed. ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะความรู้สึกผิดหรือความปรารถนาที่จะชดใช้เขาก็ทำความดี Honestly, I'm not sure if I could have done the same thing in his place. จริงๆแล้วฉันไม่แน่ใจว่าจะทำแบบเดียวกันแทนเขาได้ไหม Suddenly, I want to see this old man do his best. ทันใดนั้นฉันก็อยากเห็นชายชราคนนี้ทำให้ดีที่สุด Naturally, I want the children to live a better life too. แน่นอนว่าฉันอยากให้เด็กๆมีชีวิตที่ดีขึ้นเช่นกัน Overwhelmed by emotion, I took out 2 sacks of gold coins from my item box. ด้วยความรู้สึกท่วมท้นฉันหยิบเหรียญทอง2 กระสอบออกมาจากกล่องไอเทมของฉัน Here, please take this as my donation for the orphanage. โปรดรับสิ่งนี้เป็นเงินบริจาคของฉันเพื่อสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า You, this dash. ฉันร้องไห้ คุณรีบนี้ I'm an S ranker so I make plenty of money. ฉันแรงเยอะดังนั้นฉันจึงทำเงินได้มากมาย So, please, let me do this at least. อย่างน้อยก็ขอให้ฉันทำสิ่งนี้ If you insist. Then, I shall take it. ถ้าคุณยืนยัน แล้วฉันจะเอามัน Please use the money to fix up the building. I heard that it's a bit leaky. โปรดใช้เงินซ่อมแซมอาคาร ได้ยินมาว่ารั่วนิดหน่อย Gahaha. So you've heard about that too. ฮ่าฮ่าฮ่าคุณเคยได้ยิน I'm เกี่ยว not กับเรื่อง proud นั้น of ด้วย it, เหรอ but yeah, it does leak. ฉันไม่ภูมิใจกับมันแต่ใช่มันรั่วไหล Aha, I see. Anyway, I shall return now. ฉันเห็นยังไงซะฉันก็จะกลับแล้ว Please continue to do your best for the orphanage. โปรดทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต่อไป Makuta-san, this grace, I shall never forget it. มาคุสั่งข้าจะไม่มีวันลืมพระคุณนี้ Thank you very much. ขอบคุณมาก The director bowed deeply at me and... Wait, the ผู้ director กำกับ knew โค้ง who I คำนับฉัน was. และเดี๋ยวผู้กำกับรู้ว่าฉันเป็นใคร Chapter 400, Charity. บทที่400การกุศล The director was a good man with a rather manly spirit.
ผู้กำกับเป็นคนดีมีจิตวิญญาณค่อนข้างลูกผู้ชาย After speaking with him and understanding that the director would renovate the building as well as implement other ways to improve the children's lives, I left the orphanage with my familiars. หลังจากพูดคุยกับเขาและเข้าใจว่าผู้อำนวยการจะปรับปรุงอาคารรวมทั้งใช้วิธีการอื่นเพื่อปรับปรุงชีวิตของเด็กๆออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปพร้อมกับคนรู้จักของฉัน The director appeared to be sincere and able to work proactively. ผู้กำกับดูจริงใจและสามารถทำงานเชิงรุกได้ My role here is finished. I do hope that the children could live happy fulfilled lives, even though I could only donate money to their cause. หน้าที่ของฉันที่นี่จบลงแล้วฉันหวังว่าเด็กๆจะได้มีชีวิตที่มีความสุขและสมบูรณ์แม้ว่าฉันจะบริจาคเงินให้กับกิจกรรมของพวกเขาได้เท่านั้นก็ตาม Still, the money I have all came to me thanks to Fair and the rest, so I don't feel comfortable hoarding it. ถึงกระนั้นเงินที่ฉันมีทั้งหมดก็กลับมาต้องขอบคุณแต่และส่วนที่เหลือดังนั้นฉันจึงไม่สบายใจที่จะสะสมมันไว้ Are we going back now? We're going back, right? เราจะกลับไปตอนนี้เหรอเราจะกลับไปแล้วใช่ไหม Let's eat lots of meat when we get back. กลับมากินเนื้อกันเยอะๆนะ Umo, I want to eat lots of meat and relax. ไม่มีฉันอยากกินเนื้อเยอะๆและผ่อนคลาย Fair was walking by my side as usual, while Dora-chan was flopped on Fur's back, occupying my usual seat. ความกลัวเดินเคียงข้างฉันเหมือนเช่นเคยขณะที่โดราชาล้มตัวลงมีคนหนุนหลังนั่งอยู่บนที่นั่งปกติของฉัน We're speaking through telepathy now. ตอนนี้เรากำลังพูดผ่านกระแสจิต Well, I feel bad for you guys, but have you forgotten? We still need to visit the churches. ฉันก็รู้สึกแย่กับพวกคุณนะแต่คุณลืมไปแล้วเหรอเรายังต้องไปเยี่ยมชมโบสถ์ New, that's right. We must not forget to visit Ninro-sama's church. เราต้องไม่ลืมเยี่ยมชมโบสถ์ของหมินโรแซนเนอร์ Not going back yet. I want to go back early and eat meat. ยังไม่กลับเลยฉันอยากกลับไปเร็วไปกินเนื้อ Now, Dora-chan, it is only right to pay a visit to Ninro-sama's church. ตอนนี้โดราชานสมควรที่จะไปเยี่ยมชมโบสถ์ของนิมรอดโต She's ซามะ one of เท่า the นั้น goddesses who had given me her blessing. Right, let's go. เธอเป็นหนึ่งในเทพโพธิ์ดาษที่ให้พรแก่ฉันคว้าไปกันเถิด Fair quickened his steps. แต่เร่งฝีเท้าของเขา Fine, I guess we have to. ดิฉันได้ว่าเราต้อง Anyway, let's hurry up so that we can go back and eat something good. ยังไงก็ต้องรีบกลับไปหาอะไรอร่อยๆกัน Grumbled Dora-chan as he took off and flew forward. โดราชานบ่นขณะที่เขาบินออกไปและบินไปข้างหน้า Fine, I guess we have to. Anyway, let's hurry up so that we can go back and eat something good. ยังไงก็รีบกลับไปหาอะไรอร่อยๆกัน Grumbled Dora-chan as he took off and flew forward. โดราชานบ่นขณะที่เขาบินออกไปและบินไปข้างหน้า The two of them were moving very fast and shocking people left and right. พวกเขาทั้งสองเคลื่อนไหวเร็วมากและทำให้ผู้คนตกใจทั้งซ้ายและขวา Wait. Fair. Dora-chan. รอยุติธรรมโดราชาน You can't just step into Ninro-sama's church like that. Wait for me. คุณไม่สามารถก้าวเข้าไปในโบสถ์ของมินเรอแซมีแบบนั้นได้ Naturally, our first stop was the church of the goddess of wind. แน่นอนว่าจุดแรกของเราคือโบสถ์เทพีแห่งสายลม Because Fair was a devout follower of Ninro-sama. เพราะแกเป็นสาวกผู้ศรัทธาของนิมโรซามะ This is Ninro-sama's church.
นี่คือโดมินรันเซมี Oi, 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 isn't this too shabby? เด็กชายมันไม่โทรมาเกินไปเหรอ Ahem, actually, I think so too. จริงๆแล้วฉันก็คิดว่าอย่างนั้น However, there are times when it is better to remain silent. อย่างไรก็ตามมีหลายครั้งที่การเงียบไว้จะดีกว่า Oh oi, is this really the right place? โอเดกอนี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมจริง The building in front of us was made of wood. ๆ อาคารที่อยู่ตรงหน้าเราสร้างจากไม้ It was not small, but much smaller than expected for a church building. มันไม่เล็กแต่เล็กกว่าที่คาดไว้มากสำหรับอาคารโบสถ์ It was natural for Fair to be skeptical. เป็นเรื่องปกติที่แฝดจะไม่เชื่อ Well, according to the information given to me by Isaac San, this should be it. ตามข้อมูลที่ไอแซคสันให้ฉันมาก็น่าจะเป็นเช่นนั้น Wandered over to the front of the building that barely qualified. เดินไปถึงหน้าอาคารที่แทบไม่มีคุณสมบัติ As a proper standalone house, let alone a church, and was proven right when a nun, dressed in a white religious habit, came trotting out. ในฐานะบ้านเดี่ยวๆนับประสาอะไรกับโบสถ์และได้รับการพิสูจน์แล้วเมื่อแม่ชีแต่งกายด้วยนิสัยเคร่งศาสนาผิวขาวออกมาวิ่งเยาวะ She looked like she was in her 20s. เธอดูเหมือนเธออายุ20 ปี Excuse me, is there something you need? ขอโทษนะมีอะไรที่คุณต้องการไหม No, but, is this the church of the goddess of the wind? ไม่แต่นี่คือโบสถ์เทพีแห่งสายลมใช่ไหม Are you by any chance a follower? มีโอกาสติดตามบ้างไหม Expectation sparkled in her eyes. And no, ความ not คาด a หวังเปล่งประ follower. กายในดวงตาของเธอ และไม่ใช่ผู้ติดตาม The sister looked a little deflated at that. Is that so? พี่สาวก็ดูหมุดหงิดนิดหน่อยเป็นอย่างนั้นเหรอ Ahem, I may not be a follower, but I am here to donate something to the church. แฮมฉันอาจจะไม่ใช่ผู้ติดตามแต่ฉันมาที่นี่เพื่อบริจาคสิ่งของให้กับคริสตจักร The sister suddenly surged up and grabbed my hands. จู่ๆพี่สาวก็ลุกขึ้นมาจับมือฉัน Really? Thank you. Thank you so Really? much. ขอบคุณ May the มาก blessings of the goddess of wind be upon you. ขอพรจากเทพีแห่งลมจงประสบแด่ท่าน Excuse me, Miss Sister. I already have a blessing from ข the อโทษ goddess ค่ะ of คุณพี่ wind. สาว ฉันได้รับพรจากเทพโพธิ์ดาแห่งสายลมแล้ว Please let me go. She was grabbing my hands with such Gonna force pardon that it by. was difficult to dislodge her. เธอจับมือของฉันด้วยแรงจนยากที่จะไล่เธอออกไป Kaya. Ah, looks like the sister noticed Kaya. Fair and Dorichan. ดูเหมือนพี่สาวจะสังเกตเห็นแฟลและโดราชาน Ah, the wolf and the little dragon are my familiars. หมาป่า I และ said. มังกรเต่าน้อยอยู่ในความคุ้นเคยของฉันหรือเปล่า ฉันพูด Aye, ว่า is that so? WL, please ฉัน come เป็น in. เช่นนั้นเหรอ WA กรุณาเข้ามา Her face was very stiff, but she was still holding my hand, so I have no choice but to follow. ใบหน้าของเธอแข็งทื่อมากแต่เธอยังคงจับมือฉันไว้ดังนั้นฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตาม I have to say, this sister has guts. ต้องบอกว่าพี่สาวคนนี้มีความกล้า Meanwhile, Dorichan and Fair were complaining telepathically to me. ในขณะเดียวกันดอกราชันและแฝกก็บ่นเรื่องกระแสจิตกับฉัน Hey. I'm no wolf. เฮ้ Oi. Don't call me ฉัน little. ไม่ใช่หมาป่า เด็กผู้ชาย อย่าเรียกฉันว่าตัวเล็ก
I ignored them. ไม่สนใจพวกเขา I am holding hands with a girl now. ตอนนี้ฉันกำลังจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่ง Hee hee. Anyway, we were guided by Cow. the sister into a small place of worship. อย่างไรก็ตามพี่สาวนำทางเราไปยังสถานที่สักการะเล็ก In the middle of the place of worship was a wooden statue that was supposedly a depiction of Ninro-sama. ๆ ตรงกลางสถานที่สักการะมีรูปปั้นไม้ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นรูปของนินโรสมา There was a benevolent look on the statue's face, however, I can't say whether she was pretty อ or ย่างไร not. ก็ตามมีการแสดงความเมตตากรุณาบนใบหน้าของรูปปั้น ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าเธอสวยหรือไม่ Ninro-sama had always insisted that she was a great beauty, however, I have never seen her, so. และท่านย่ายืนกรานเสมอว่าเธอมีความงดงามมากอย่างไรก็ตามฉันไม่เคยเห็นเธอเช่นนั้นมาก่อน Anyway, there was no way for me to know whether this wooden statue was a correct depiction of Ninro-sama. อย่างไรก็ตามฉันไม่มีทางรู้ได้เลยว่ารูปปั้นไม้นี้เป็นภาพนิโมเสมอที่ถูกต้องหรือไม่ Ahem, allow me to tell you a bit about our church. ให้หมอให้ฉันบอกคุณเล็กน้อยเกี่ยวกับคริสตจักรของเรา As you may know, the number of followers for our wind goddess may be smaller than those of the goddess of fire, earth and water. ดังที่คุณอาจทราบจำนวนผู้ติดตามเทพธิดาแห่งลมของเราอาจน้อยกว่าจำนวนผู้ติดตามของเทพธิดาแห่งไฟดินและน้ำ However, though our number is small, we are all very devoted and loyal. We have lots of visitors. อย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะมีจำนวนน้อยแต่เราทุกคนก็ทุ่มเทและภักดีอย่างมาก เรามีผู้เยี่ยมชมจำนวนมาก The sister was trying her best to promote her religion. พี่สาวพยายามส่งเสริมศาสนาของเธออย่างเต็มที่ That's fine, you don't have to go that far. ไม่เป็นไรคุณไม่จำเป็นต้องไปไกลขนาดนั้น I have already spoken to Isaac-san about the various churches in this area. ฉันได้พูดคุยกับไอแซคแซนเกี่ยวกับคริสตจักรต่างๆในบริเวณนี้แล้ว Apparently, the freedom of religion under Elman, Leonhardt and Malbert was pretty great and everyone is free to worship whichever god they like. เห็นได้ชัดว่าเสรีภาพในการนับถือศาสนาภายใต้การนำของเอและมาลีออนและมันเบิร์ดนั้นค่อนข้างดีและทุกคนมีอิสระที่จะนมัสการพระเจ้าองค์ใดก็ได้ตามที่พวกเขาชอบ Still, this kind of religious freedom only exists in these three kingdoms. ถึงกระนั้นเสรีภาพทางศาสนาประเภทนี้ก็มีอยู่ในสามอาณาจักรนี้เท่านั้น Under such free reign, it is inevitable that there would be priests and other religious people who make use of the religion to satisfy their own desires. ภายใต้การปกครองที่เสรีเช่นนี้ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีพระสงฆ์และนักบวชอื่นๆที่ใช้ศาสนาเพื่อสนองความปรารถนาของตนเอง Moreover, there are also people stupid enough to support these greedy religious people. นอกจากนี้ยังมีคนโง่พอที่จะสนับสนุนคนเคร่งศาสนาเหล่านี้อีกด้วย Even so, there are checks and balances for everything. ถึงกระนั้นก็มีการตรวจสอบและถ่วงดุลสำหรับทุกสิ่ง Eventually, once these greedy religious leaders are exposed, the number of believers would be reduced to zero in that city. ในที่สุดเมื่อผู้นำศาสนาลำบากเหล่านี้ถูกเปิดเผยจำนวนผู้เชื่อในเมืองนั้นจะลดลงเหลือ0 To avoid such things from happening, religious leaders such as priests and sisters would be given strict guidelines before they are sent out to the world. เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นผู้นำศาสนาเช่นนักบวชและซิสเตอร์จะได้รับคำแนะนำที่เข้มงวดก่อนที่จะถูกส่งออกไปทั่วโลก Even the religious leaders from the royal capitals would dress modestly and avoid ostentatious accessories even as they pray inside elaborately designed temples and churches. แม้แต่ผู้นำศาสนาจากเมืองหลวงก็ยังแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและหลีกเลี่ยงเครื่องประดับที่โอ้อวดแม้ว่าพวกเขา
จะสวดมนต์ภายในวัดและโบสถ์ที่ออกแบบอย่างประณีตก็ตาม Thanks to this caution, there are almost no religion-based fraud cases in recent years. ด้วยความระมัดระวังนี้แทบไม่มีคดีฉ้อโกงเกี่ยวกับศาสนาเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา With the exception of the Holy Kingdom of Rubanov, of course, that's the country that spreads the แน่นอนว่ายกเว้นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งโรบีนอฟนั่นคือประเทศที่แพร่กระจาย very suspicious ideology of supreme humanism that suppresses the rights of all other beings. อุดมการณ์มนุษยนิยมสูงสุดที่น่าสงสัยอย่างยิ่งซึ่งกดขี่สิทธิของสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมด I heard all of this from Isaac San, who told me that he had met with the religious leaders from each church within Hurskfield and found nothing suspicious about them. ฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดนี้จากไอแซคซานซึ่งบอกฉันว่าเขาได้พบกับผู้นำศาสนาจากแต่ละคริสตจักรในเฮอร์ซัสฟีนั่นและไม่พบอะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับพวกเขา Excuse me. ขออนุญาต The sister called out tentatively. พี่สาวโทรมาอย่างไม่เต็มใจ Yes, the donation, I said. ใช่การบริจาคฉันพูด I had already given some thought to how much to donate. ฉันคิดไว้แล้วว่าจะบริจาคได้เท่าไหร่ Giving a different amount to each god and goddess would only invite trouble, so I had already decided earlier on to donate 30 gold to each church or temple of each god or goddess in this town. การให้จำนวนที่แตกต่างกันแก่พระเจ้าและเทพธิดาแต่ละองค์มีแต่จะก่อให้เกิดปัญหาเท่านั้นดังนั้นฉันได้ตัดสินใจก่อนหน้านี้ว่าจะบริจาค30 เหรียญทองให้กับแต่ละโบสถ์หรือวัดของเทพเจ้าหรือเทพธิดาแต่ละองค์ในเมืองนี้ Anyway, Fair and Dorichan were getting impatient. อย่างไรก็ตามแฟและดอจันก็เริ่มหมดความอดทน And to be honest, so was I. และพูดตามตรงฉันก็เช่นกัน Thus, before the sister could keep promoting her goddess, I handed over a sack filled with gold coins. ดังนั้นก่อนที่พี่สาวจะโปรโมทเทพธิดาของเธอต่อไปฉันก็ยื่นกระสอบที่เต็มไปด้วยเหรียญทองให้ The surprised sister accepted the sack and the weight of it made her smile. ซิสเตอร์ประหลาดใจมากที่รับกระสอบนั้นและน้ำหนักของกระสอบก็ทำให้เธอยิ้มได้ Thank you very much. Thank you so very, ข very อบคุณ much. มากขอบคุณมากครับ She then put her hands together and prayed, "May the blessings of the goddess of wind be with you." จากนั้นเธอก็ประสานมือและอธิษฐานขอพรของเทพีแห่งสายลมจงสถิต Fair อยู่ pulled กับ me ท่าน away from the church. แต่ดึงฉันออกจากโบสถ์ A sudden shriek of, "Yay! I can finally repair the prayer room," made me turn around and saw the little nun laughing and jumping about. ในที่สุดฉันก็ซ่อมห้องละหมาดได้หันหลังกลับเห็นแม่ชีตัวน้อยหัวเราะคิกคัก She was really cute. เธอน่ารักจริง After that, we visited the other churches and temples in quick succession. ๆ หลังจากนั้นเราก็ไปเยี่ยมชมโบสถ์และวัดอื่นๆอย่างต่อเนื่อง I dropped off a sack of 30 gold coins at each place as planned. ฉันทิ้งเหรียญทอง30 กระสอบในแต่ละสถานที่ตามที่วางแผนไว้ The religious leaders from each church were very appreciative of the donations and thanked me politely, which made me feel good about myself. ผู้นำศาสนาจากแต่ละคริสตจักรต่างรู้สึกซาบซึ้งกับการบริจาคและขอบคุณฉันอย่างสุภาพซึ่งทำให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง Speaking of which, the church with the biggest number of followers belonged to Kishore-sama, the goddess of earth. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โบสถ์ที่มีจำนวนผู้ติดตามมากที่สุดนั้นเป็นของคิสามะเทพีแห่งโลก Next was Ruka-sama, followed by Agni-sama. รองลงมาคือรุตอสมรองลงมาคืออักนิสาม I must say that Kishore-sama's church was quite magnificent.
ฉันต้องบอกว่าคริสตจักรของกิสโยรแซมนั้นงดงามมาก With Roman columns and huge stone walls. ด้วยเสาโรมันและกำแพงหินขนาดใหญ่ Probably due to the great number of followers, hence the correspondingly great amount of donations. อาจเนื่องมาจากมีผู้ติดตามจำนวนมาก ดังนั้นการบริจาคจึงมีจำนวนมากเช่นเดียวกัน Ninro-sama, you should focus more on gathering followers and letting go of your sugar addiction. มินรันซามะคุณควรเน้นไปที่การรวบรวมผู้ติดตามและเลิกติดตาม Chapter 401, I said, it's a misunderstanding. บทที่ 401 ฉันบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดในนั้น Alright, time for meat. เอาล่ะถึงเวลาสำหรับเนื้อสัตว์ Yeah, meat. Meat. ใช่ Meat. เนื้อพบปะความต้องการ Goodness, yes, yes, I know. ความดีใช่ฉันรู้ Meat? Sway wants meat too. พบปะซอเวก็ต้องการฉันเหมือนกัน Thanks to all the fuss by Fair and Dorichan, even Sway popped out of her bag. ต้องขอบคุณความยุ่งยากของแต่และทชอนที่ทำให้แม้แต่สเวตก็โผล่ออกมาจากกระเป๋าของเธอ Of course, after being harassed by those children, we must have meat. แน่นอนว่าหลังจากถูกเด็กพวกนั้นคุกคามเราก็ต้องได้เนื้อ That's right. They were devils, energy-sucking devils, I tell you. พวกเขาเป็นปีศาจฉันบอกคุณแล้วว่าปีศาจดูดพลังงาน Yes, yes, I understand. ใช่ฉันเข้าใจ You want lots of meat, right? Well,คุณอยากได้เนื้อใช่ไหม ฉัน I can't make anything too elaborate if you want it quick, so it will have to be something simple. ฉันไม่สามารถทำอะไรที่ซับซ้อนเกินไปได้ถ้าคุณต้องการมันอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่เรียบง่าย What do you mean by simple? คุณหมายถึงอะไรโดยง่าย Stir-fried food. สอนเขาผัดผด How about a vegetable stir-fry? ผัดผักแล้วใหม่ A nice, healthy stamina stir-fry with lots of meat and vegetables. ผัดเพื่อสุขภาพที่ดีพร้อมเนื้อสัตว์และผักมากมาย It's always good to have a balanced meal, don't you think? การมีอาหารที่สมดุลเป็นเรื่องดีเสมอไปคุณว่าไหม Fair wrinkled his nose and his lips curled back to expose fangs. I said I want meat. พวกเขายื่นจมูกของเขาและริมฝีปากของเขางอกลับเพื่อให้เห็นแฟนฉันบอกว่าฉันต้องการเนื้อสัตว์ Hey, surely you don't have to be so angry. เฮ้ไม่ต้องโกรธขนาดนั้นหรอก Well, how about ginger fried pork with orc meat or dungeon pork? แล้วหมูผัดขิงกับเนื้อหมูหรือหมูดันเจียนล่ะ Ginger fried pork could be easily made with store-bought ginger sauce. หมูผัดขิงทำได้ง่ายๆด้วยซอสขิงที่ซื้อจากร้าน Oh. I suppose ginger fried pork Oh. is good too. ฉันคิดว่าหมูทอดขิงก็อร่อยเหมือนกัน Just good. Fair San, you are drooling. แค่ดี Ugh, that's dirty. ยุติธรรมแซมคุณกำลังน้ำลายไหล โอ้มันสกปรก Sway and Dorichan were both on board with the ginger fried pork idea. ซอเวลและโดราชานต่างร่วมกันทำไอเดียหมูผัดขิง Right, good to know. ขวาดีแล้วที่รู้ For the meat, let's use dungeon pork.
สำหรับเนื้อลองใช้จุกดันเจียนกันดีกว่า We have loads of those. เรามีสิ่งเหล่านี้มากมายทั้งหมด Also, I still have cooked rice, so let's have a ginger fried pork bowl. ฉันยังมีข้าวสวยอยู่เลยมาทำชามหมูผัดขิงกันดีกว่า On its own, ginger fried pork is a bit too strong tasting for me. หมูผัดขิงรสชาติค่อนข้างแรงเกินไปสำหรับฉัน ช่วย It is one of the best kinds of side dish with rice. มันเป็นหนึ่งในชนิดที่ดีที่สุดของข้าวเข้าข้าง That's fine with me, but I don't want any vegetables. Just meat and rice. ฉันก็สบายดีแต่ฉันไม่ต้องการผักเลยแค่ต้องการและข้าว It tasted better with finely sliced cabbage, you know. More refreshing. มันอร่อยกว่าถ้าใช้กะหล่ำปลีซอยละเอียดนะ สดชื่นยิ่งขึ้น No, I want to load up on meat today. Pile on the meat. ไม่ฉันอยากจะโหลดฉันวันนี้ กองอยู่บนเนื้อ Here, meat over here. ที่นี่เจอกันที่นี่ Sway wants lots of meat too. Yes, ซอ yes. เวก็อยากได้เนื้อเยอะๆเหมือนกัน I guess it can't be helped. ฉันเดาว่ามันไม่สามารถช่วยได้ I piled on the meat over the rice for my familiars. No cabbage, as ฉันซ้อนเนื้ requested. อไว้บนข้าวเพื่อคนรู้จักของฉัน ไม่มีกะหล่ำปลีตามคำขอ Oi, put on more. More. เด็กชายใส่มากขึ้น มากกว่า I've put loads already. ฉันใส่ของเรียบร้อยแล้ว I protested. That's not enough. ฉันประ More. ท้วง Fair demanded. เท่านั้นยังไม่พอ ยุติธรรมเรียกร้อง About this much. More. ประมาณนี้ครับ I piled on Maffa. more and more meat over the rice until it turned into a meat tower. ฉันกองเนื้อไว้บนข้าวมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหอคอยเนื้อ Is this all right now? If I put on any more, the meat ทั้งหมด tower นี้ will ใช่ไหมตอน collapse. นี้ ถ้าใส่อีกหอเนื้อจะพัง This is fine. ไม่มีนี่เป็นเรื่องปกติ Fair was finally pleased with his tower. ในที่สุดความกลัวก็พอใจกับหอคอยของเขา Of course, Sway and Dorichan also wanted their own meat towers. แน่นอนว่าซอเวลและโดราชันก็อยากมีหอคอยเนื้อเป็นของตัวเองเช่นกัน Now this will fill me up nicely. ตอนนี้สิ่งนี้จะเติมเต็มฉันอย่างดี Looks delicious. ดูน่าอร่อย The three of them began to attack their meat towers. พวกเขาทั้งสามเริ่มโจมตีหอคอยเนื้อของพวกเขา Hey, slow down. You'll choke yourself. เฮ้ช้าลงหน่อยนะ คุณจะสำลักตัวเอง However, nothing I said seemed to stop them. อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่ฉันพูดดูเหมือนจะหยุดพวกเขาได้ Finally, several meat towers later, my familiars were finally satisfied. ในที่สุดก็มีหอคอยเนื้อหลายแห่งในเวลาต่อมาในที่สุดญาติของฉันก็พอใจแล้ว Fair and Dorichan immediately went to sleep, probably tired out from half a day of playing with the children. แต่และโดราชานเข้านอนทันทีคงจะเหนื่อยจากการเล่นกับเด็กๆครึ่งวัน Dorichan even forgoes his nighttime bath. โดราชานถึงกับลืมอาบน้ำตอนกลางคืนด้วยซ้ำ Sway and I had our bath before heading to the master bedroom. Goo, goo. ฉันกับซอเวอาบน้ำก่อนจะมุ่งหน้าไปที่ห้องนอนใหญ่ Fushu, fushu. Well, looks like someone's sleeping soundly tonight. คืนนี้เหมือนมีคนหลับสบายเลย
Funny sounds. Hee hee, เสียงตลก indeed. เขาจริง Sway and I laughed quietly together before we two snuggled into bed and fell asleep. ๆ ฉันกับซอเวย์หัวเราะเบาๆด้วยกันก่อนที่เราจะเข้านอนและหลับไป After breakfast, our party went to the Merchants Guild to return the key to our rental house. หลังอาหารเช้าปาร์ตี้ของเราไปที่มาเชิญสกิลเพื่อคืนกุญแจบ้านเช่าของเรา Then, we went to the Adventurers Guild. จากนั้นเราก็ไปที่กีฬานักผจญภัย My familiars were all clamoring to go to the dungeon and were pretty annoying as, พวกคนรู้จักของฉันก็ส่งเสียงโห่ร้องให้ไปที่ดันเจียนและก็น่ารำคาญเหมือนกัน they telepathically bombarded me with noise about dungeon, dungeon, dungeon. พวกเขาระดมโจมตีฉันด้วยเสียงเกี่ยวกับดันเจียน Anyway, we made it to the Adventurers Guild and a staff member immediately escorted us to Isaac Sands. อย่างไรก็ตามเราก็ไปถึงเวเซอร์สกิลและพนักงานก็พาเราไปที่เวเซอร์แซนด์ทันที The guy was in the middle of Sanaga. tackling his paperwork. ผู้ชายคนนี้อยู่ระหว่างจัดการเอกสารของเขา Welcome, Makuta-san. Sorry, could you hold on ยิ a นดี minute? ต้อนรับมุกุตซานขออภัยคุณช่วยรอสักครู่ได้ไหม It was clear that he was in the middle of something urgent, so I said, sure, I'll wait, sick. เห็นได้ชัดว่าเขากำลังมีเรื่องเร่งด่วนอยู่ฉันก็เลยบอกว่าแน่นอนฉันจะรอ6 โมงเช้า And sat down amidst grumbles from my familiars. และนั่งลงท่ามกลางเสียงบ่นจากเพื่อนของฉัน A staff member served me tea and I sipped at it as, พนักงานเสิร์ฟชาให้ฉันและฉันก็จิบชาไปด้วย I contemplated the towers of paperwork around Isaac San. ฉันพิจารณาหอคอยเอกสารรอบบไอแซกสัน I certainly don't miss this part of life back in Japan. ฉันไม่พลาดส่วนหนึ่งของชีวิตนี้ในญี่ปุ่นอย่างแน่นอน A final flourish of signatures later, Isaac San moved his chair back and took out 4 heavy sacks from his drawer and thumped them onto the table. ลายเส้นสุดท้ายรุ่งโรจน์ในเวลาต่อมาไอแซกแซมขยับเก้าอี้ของเขาไปด้านหลังและหยิบกระสอบหนัก4 กระสอบออกมาจากลิ้นชักแล้วกระแทกมันลงบนโต๊ะ Sorry to keep you waiting, he said. ขอโทษที่ให้รอเขาพูด Let's see, 230 gold for the subjugation of the Tyrant Forest Python and 180 gold for the materials. So, a total of 410 gold 230 ทอง coin. สำหรับการปราบปรามงูหลามป่าทรราชและ180 ทองสำหรับวัสดุรวมเป็น410 เหรียญทอง Then, he retrieved something that looked like a rolled-up carpet that had been leaning against the wall and dropped it in front of me. จากนั้นเขาก็หยิบอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนพรมม้วนที่พิงผนังมาวางลงตรงหน้าฉัน Curious, I leaned forward to study it. อยากรู้อยากเห็นฉันโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อศึกษามัน It took me a moment to realize the pattern on the carpet looked rather similar to the Tyrant Forest Python. ฉันใช้เวลาสักครู่กว่าจะรู้ว่าลวดลายบนพรมดูค่อนข้างคล้ายกับ Tyrant Forest Python And here's the skin you wanted, a third of the python. และนี่คือสกินที่คุณ Wait, ต้องการเศษ really? 1/3 ของ Python รอจริง This เหร is อ just a third of the snake skin. Should I have asked for less? นี่เป็นเพียง1/3 ของนางงูฉันควรจะขอน้อยกว่านี้ไหม It looked kind of big, but I guess I could give it to Lambert San as a souvenir. มันดูใหญ่ไปนะแต่ฉันเดาว่าฉันจะมอบมันให้แลมเบิร์ตแซนเป็นของที่ระลึกได้นะ I could get him to use the skin to make some small useful items for everyone back home. ฉันสามารถให้เขาใช้ผิวหนังนี้เพื่อสร้างสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกคนที่บ้านได้ Yeah, let's consult with him on that. ใช่เรามาปรึกษาเขาเรื่องนี้กันดีกว่า With that in mind, I put away the gold coins and python skin into my magic bag.
ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเก็บเหรียญทองและหนังไพทอนไว้ในกระเป๋าพิเศษของฉัน Well, I'll be going now. เอาล่ะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ What a shame, I had hoped you would stay a little longer. น่าเสียดายจริงๆฉันหวังว่าคุณจะอยู่ต่อไปอีกสักหน่อย Well, my familiars are looking forward to challenging the dungeon. เพื่อนของฉันกำลังตั้งตารอที่จะท้าทายดันเจียน Also, I get the feeling that if I stay any longer, I'd be given all kinds of various missions. นอกจากนี้ฉันยังรู้สึกว่าถ้าฉันอยู่ต่อไปฉันจะได้รับภารกิจต่างๆมากมาย With a forced smile, I continued, see you again. ฉันพูดต่อด้วยรอยยิ้มฝืนแล้วพบกันอีก Taking the hint, Isaac-san escorted me to the exit on the lower floor. ตามคำใบ้ไอแสคอซันก็พาฉันไปที่ทางออกชั้นล่าง Thank you for your care. ขอบคุณสำหรับการดูแลของคุณ ฉันพูดว่า No, I should thank you for your help. ไม่ฉันควรจะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ Thank ของ you คุณ very much indeed for taking up the urgent request. ขอบคุณมากจริงๆสำหรับคำขอเร่งด่วน Do drop by this city again. แวะมาที่เมืองนี้อี Well, กครั้ง it's possible that by the time you return, I would have been sent to another city. Ha ha ha. เป็นไปได้ว่าเมื่อคุณกลับมาฉันอาจจะถูกส่งไปยังเมืองอื่นฮ่า Isaac-san, your life sounds pretty depressing. ไอ้แซ่ข้อแซมชีวิตของคุณฟังดูน่าหดหู่ทีเดียว Ah, that's right. There's that. ถูกต้องแล้ว นั่นสิ I have just the thing to cheer you up. ฉันมีเพียงสิ่งที่จะให้กำลังใจคุณ I sneakily remove a set of divine medicine, hair power from my item box, and presented it to him. ฉันแอบเอาพลังเส้นผมของเดวายเมเดเซนจากกล่องไอเทมของฉันออกและนำเสนอให้เขา Isaac-san, please take this as a token of my appreciation for your care. ไอแซกแซมโปรดรับสิ่งนี้ไว้เป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับการดูแลของคุณ I said as casually as I could as I presented the hair tonic and shampoo set to him. This is. ฉันพูดอย่างเป็นกันเองที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยยื่นชุดแฮร์โทนิกและแชมพูให้เขา Well, นี่คือ it's a special medicine for hair growth. มันคือยาพิเศษสำหรับการเจริญเติบโตของเส้นผม First, wash your hair with shampoo from this bottle. ขั้นแรกให้สระผมด้วยแชมพูจากขวดนี้ After toweling your hair dry, หลังจากบอกผมแห้ง well, แล้ว so long as it is mostly dry and not dripping with water is fine. ตราบใดที่ส่วนใหญ่แห้งและไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร Anyway, once your hair is somewhat dry, put a bit of this medicine on your hands and massage it onto your scalp carefully. อย่างไรก็ตามเมื่อผมของคุณแห้งแล้วให้หยดยานี้ลงบนมือเล็กน้อยแล้วนวดลงบนหนังศีรษะอย่างระมัดระวัง Isaac-san stared at the two bottles with wide eyes. ไอ้แซกแซมจ้องไปที่ขวด2 ขวดด้วยดวงตาเบิกกว้าง See, could this be the most talked about medicine among the nobilities of Leonhardt Kingdom? ดูสิว่านี่อาจเป็นเรื่องที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในเรื่องการแพทย์ในหมู่ขุนนางของลีออนแห่งราชอาณาจักรหรือไม่ Oh, so you know about it? แล้วคุณรู้เรื่องนี้ไหม I'm kind of close to the merchant who sells it and happen to have a few in my possession. ฉันค่อนข้างสนิทกับพ่อค้าที่ขายมันและมีบางอย่างอยู่ในครอบครองของฉัน Mumakuda-san. Why, you are a friend of my มู heart. ก็เขียนเรียงความได้ A great friend. ทำไมคุณเป็น Thank เพื่อนของ you, หัวใจของ thank ฉัน you, you. เป็นเพื่อนที่ดี Wow. ขอบคุณคุณวา Wait, tears. และ Wait, stop ตื่นมาเสีย hugging น้ำตา me. รอหยุดกอดฉันเถิด Makuda-san.
มักกะสัน No, wait, stay away, Isaac-san. ไม่รออยู่ห่างไอแซ Let ค me แซ tell ม you, there is nothing good about being hugged by a balding man. ขอบอกเลยว่าการถูกกอดโดยผู้ชายหัวล้านนั้นไม่มีอะไรดีเลย F fair. Help. ธุระช่วย Fair was standing right in front of the guild. ยืนอยู่ตรงหน้ากีนั่น However, when he heard my pleas, he turned away with a muttered, "This has nothing to do with me." อย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้ยินคำวิงวอนของฉันเขาก็หันหลังกลับพร้อมกับพึมสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฉัน Wait, you, is this revenge for leaving you with the children yesterday? Dora-chan. รอคุณนี่ถือเป็นการแก้แค้นที่ทิ้งคุณไว้กับลูกเมื่อวานหรือเปล่า That traitor Dora-chan. also did the same. โดราชานพ่อค้าคนนั้นก็ทำเช่นเดียวกัน As for Sway, she was still sleeping peacefully in her bag. สำหรับซอเวเธอยังคงนอน I did หลับ my อย่าง best สง to บ push อยู่ในกระเป๋า Isaac-san ของเธอ away, but he was unexpectedly strong. ฉันพยายามผลักไอแซคซานออกไปแต่เขากลับแข็งแกร่งอย่างไม่คาดคิด I thought he was just a paper pusher. ฉันคิดว่าเขาเป็นเพียงคนดันกระดาษ Thank you. Thank you so much. ขอบคุณขอบคุณมาก Yes, yes, now go away. ใช่ตอนนี้ออกไป Unfortunately, it was morning now. น่าเสียดายที่ตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้ว One of the busiest times for the Adventurers Guild. หนึ่งในช่วงเวลาที่คึกคักที่สุด We สำห were รับกีฬานักผ attracting จญ attention ภัย from everyone. เราได้รับความสนใจจากทุกคน Hey, is this a lover's quarrel, Guildmaster? นี่มันคือการทะเลาะกันของคู่รักใช่ไหมกิลแมสเตอ Someone ร์ snickered. มีคนหัวเราะเยาะ No way. ไม่มี Impossible. ทาง I would never involve myself with a balding old man. It's a ฉันจะไม่ misunderstanding. เข้าไปผัวพันกับชายชราหัวล้านเด็ดขาด มันเป็นความเข้าใจผิด Ha, that was just too horrible. นั่นมันน่ากลัวเกินไป After getting out of that sticky situation, หลังจากหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ตึงเครี I ยด got ได้ onto แล้ว Fur's back and we quickly hightailed it out of Hurskfield. ฉันขึ้นไปเป็นที่หนึ่งและเราเร่งมันออกจากเทอร์ซัสฟีนั้นอย่างรวดเร็ว Fuhaha, now we're even. สำหรับเธอของเธอตอนนี้เรา That's เท่ากัน right. แล้ว ทุกตาองค์ Who was it that abandoned us to the demons yesterday? เมื่อ Gunyanunu. วานใครที่ทิ้งเราไว้กับผีปีศาจคุณรู้ไหม Right, time to head over to the dungeon. เอาล่ะได้เวลามุ่งหน้าสู่ดันเจียนแล้ว Curse you. I hate to agree, but we really do Sachin need to kun. leave this stupid town, I muttered. ฉันเกลียดที่จะเห็นด้วยแต่เราจำเป็นต้องออกจากเมืองโง่เขลานี้จริงๆฉันพึม Thus, we departed for the dungeon city of Brixed. ดังนั้นเราจึงออกเดินทางไปยังดันเจียนซิตี้บริก